of youth. เมื่อ15 ปีที่แล้วผมอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรบอกประชุมที่ใหญ่มากแล้วก็มีวัยรุ่นหลายๆคน And we were singing songs to God. แล้วเราก็ได้ร้องเพลงให้กับพระเจ้า It had been about 1 year since I had met Jesus. แล้วช่วงเวลานั้นก็เป็นเวลาประมาณ1 ปีที่ผมได้ My family weren't Christian. My mother and my father were not Christians. ในช่วงนั้นเพื่อนๆผมครอบครัวผมยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเลยไม่เป็นคริสเตียน But 1 year before, my sister had met Jesus. แต่ว่า1 ปีก่อนหน้านั้นพี่สาวผมก็ได้เชื่อในพระเจ้า And so I'm at a youth convention and I'm listening to about 2,000 youth sing a song. ผมก็ยืนอยู่บนเขาเรียกว่าอัศจรรย์เราได้เห็นวัยรุ่นหลายๆคนสมาชิกคนได้ร้องเพลงภาษาอังกฤษ And the song goes, Jesus, I believe in you. ในเพลงก็ได้พูดว่าพระเยซูรู้เชื่อในพระองค์ And I will go และฉันก็จะไป to the ends of the earth. ไปสุดแผ่นดินโลกสุดปลาย Jesus, I believe in you. I will go to the ends of the earth. I know this song. Sing it. To the ends of the earth. Yeah, you know this one. And so they're singing about Jesus and they're declaring that they will go to the ends of the earth. ก็คือเพลงนี้ก็เกี่ยวกับพระเยซูแล้วพวกเขาก็ได้พูดพร้อมกันเลยว่าฉันจะไปสุดปลายแผ่นดินโลกเพื่อพระเยซู Think, do you know what you are singing? แล้วผมก็คิดว่ารู้หรือเปล่าว่าเรากำลังร้องถึงอะไร I try to imagine 2,000 people at that moment getting up and walking out and just going to the airport, to the train station, to the bus station. ลองคิดแบบนี้คือในขณะนั้นวัยรุ่น 2,000 คนได้คิดเหมือนกันแล้วก็ได้พูดในสิ่งเดียวกันว่าฉันจะออกไปที่สนามบินฉันออกไปที่สถานีรถไฟฉันออกไปทั่วทุกที่เลย Because if they're singing this song, then surely they have to do this action. If you sing, then you must do this. ก็แน่นอนว่าถ้าเราร้องเพลงนั้นไปแล้วเราก็ต้องทำตามในสิ่งที่เราร้องไป And I remember in that moment God speaking to me and saying, "Will you go to the ends of the earth for me?" ผมจำได้ว่าตอนนั้นเหมือนพระเยซูถามว่าแซคจะไปหรือเปล่าที่ฉันบอกฉันจะไปหรือเปล่าจะไปไหม So I didn't know my wife at this time. ตอนนั้นเขายังไม่รู้จักภรรยา And God is speaking to me as I'm 15 years old at a big conference, asking me to go to the ends of the earth. พระเจ้าก็ได้พูดกับเขา15 ปีแล้วว่าพระเจ้าอยากให้แซคออกไปอยากออกไปสุดปลายแผ่นดินโลก And I think, why would I go to the ends of the earth to tell people about Jesus if my family, my friends, my sports team don't know Jesus? แล้วแซคก็คิดว่าแล้วผมจะไปได้ยังไงในเมื่อแบบคนที่บ้านผมเพื่อนผมที่ยังไม่รู้จักพระเยซู And I asked God that, why would I go? ทำไมผมต้องไปเขาถามพระเจ้าอย่างนี้ And he was silent. พระเจ้าไม่ได้ตอบ But I think he knew something that I didn't know. แต่ผมก็รู้ว่าพระเจ้ารู้บางอย่างที่ผมไม่รู้ I didn't grow up in a Christian home. I'd only been a Christian for 1 year. ผมไม่ได้เติบโตในครอบครัวคริสเตียนผมเพิ่งมาเป็นคริสเตียนได้ไม่ถึง1 เดือน And so I think when God was silent, there was something he knew that I didn't know. แล้วผมก็เชื่อว่าเวลาที่พระเจ้าเงียบอยู่เป็นเวลาที่พระองค์กำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่รู้ So over the next 2 years, in my last 2 years of high school, ก็มากกว่า2 ปีในช่วงเวลาที่ผมอยู่ในช่วงมัธยมปลาย I watched as my parents became Christians. แล้วก็ครอบครัวผมก็ได้มาเป็นคริสเตียน My brother became a Christian. น้องชาย Extended family became จากนั้น Christians. ทั้งครอบครัวเลยก็เป็นคริสเตียน There's almost 200 students in my high school who became Christians. แล้วก็นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเขาประมาณ200 คนก็มาเป็นคริสเตียน And the principal, the director of our high school told us anytime we wanted to use the high school for an event, we could do it for free. แล้วฝ่ายวิชาการฝ่ายเกี่ยวกับวิชาการของในโรงเรียนก็บอกว่าถ้าอยากจะใช้เวทีหรืออยากจะใช้ห้องก็มาติดต่อได้เลยนะสำหรับในเรื่องของการที่ใส่กระดาษ And many of those students who came to know Jesus didn't come to know Jesus in a church. แล้วก็นักเรียนหลายๆคนที่มาเชื่อในพระเยซูเนี่ยไม่ได้เชื่อพระเจ้าจากที่โบสถ์นะ Happened in the classroom at my school. แต่มันเกิดขึ้นในห้องเรียน One of my biology teachers and history teacher became Christians at school in the classroom. ครูสอนชีวะกับครูสอนประวัติศาสตร์ก็ได้มาเป็นคริสเตียนในห้องเรียนนะครับ Happened at coffee shops. เสร็จแล้วก็ Happened at the beach.
จากนั้นก็ในร้านกาแฟจากนั้นก็ในพวก Some of them became Christians in the church, but most of them became Christians outside of the church. ก็คือบางคนเนี่ยเป็นคริสเตียนภายในโบสถ์แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็เป็นคริสเตียนที่เกิดได้มาเชื่อเป็นคริสเตียนภายนอกโบสถ์ Because the students who had come to know Jesus understood that God didn't call them to the church, but He called them to the community. เพราะนักเรียนหลายๆคนรู้ว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกเขาให้เข้าไปที่โบสถ์แต่พระเจ้าเรียกเขาให้เข้าไปในสังคมที่เรา And instead of inviting people to where we were comfortable in the church, God was calling us to where they were comfortable outside of the church. ในขณะที่แบบเราอาจจะชอบที่จะแนะนำคนให้เข้ามาที่โบสถ์แต่ในทางกลับกันบางคนก็จะออกไปหาเขาข้างนอกมากกว่า So I watched as hundreds of people in my community came to know Jesus. จากนั้นผมก็เห็นว่าหลายร้อยคนในสังคมของผมได้กลายเป็นคริสเตียน And I had to remember that question that God had asked me 2 years before. Will you go to the ends of the earth for me? จากนั้นผมก็นึกขึ้นได้สิ่งที่พระเจ้าถามผมเมื่อมัน2 ปีที่แล้วว่าจะไปไหมจะออกไปสุดปลายแผ่นดินโลกไหม Because He had just answered my question. เพราะว่าพระเจ้าเพิ่งตอบคำอธิษฐานของผม God, why would I go to the ends of the earth to tell people about Jesus if you haven't done here what you would want me to do there? คำถามที่เขาเคยถามพระเจ้าว่าผมจะไปได้ไงในเมื่อแบบคนที่อยู่รอบตัวผมไม่ได้เป็นคริสเตียน And so I watched as my family met Jesus, my friends met Jesus, my sports teams met Jesus, my community was changed. จากนั้นครอบครัวของเขาเพื่อนเขาคุณครูของเขาแล้วทุกคนที่อยู่รอบๆเขาก็กลายเป็นคริสเตียน And I thought, if God can do it in my family, in my school, on my sports team, in my community, He can do it at the ends of the earth. แล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าพระเจ้าสามารถทำสิ่งนี้ได้ภายในโรงเรียนของเขาในครอบครัวของเขาในทีมกีฬาของเขาพระเจ้าก็สามารถทำการรักษาเนี่ยที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ And I remember one day going on my very first missions trip. จากนั้นผมก็จำได้ในมิชชั่นทริปก็คือภารกิจที่เขาได้ออกไปทำครั้งแร We ก went to another country to tell people about Jesus. ผมได้ไปย้ายประเทศอื่นเกี่ยวบอกเล่ากับพระเยซู And remember, I had seen my family and my friends' lives changed by Jesus. เพราะผมจำได้ว่าครอบครัวของผมเพื่อนได้ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนหลังจากเชื่อพระเยซู And I remember telling the story of my family and friends coming to Jesus to these people in this other country. And then I told them that they could meet Jesus in the same way that my friends and family could. แล้วผมก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของเพื่อนของผมครอบครัวของผมให้กับคนในประเทศนั้นๆได้ฟังแล้วก็บอกเขาว่าเขาสามารถได้รับประสบการณ์อย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน And that their lives could be changed. แล้วก็ชีวิตของเขาจะเปลี่ยน And I thought for the first time, แล้วผมก็ขึ้นมาเป็นครั้งแรกว่า maybe I could do this for the rest of my life. ผมคิดว่าผมสามารถทำสิ่งนี้ตลอดชีวิตของผมเลย Tell people about Jesus. บอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้กับคนอื่น Not a pastor, ก็ไม่ได้เป็นศิษยาภิบาล just a student. ก็เป็นแค่เด็กนักเรียน I worked in a bakery. ทำงานอยู่ในเบเกอรี่ด้วย I ร้านขนม on a soccer team, มีทีมฟุตบอล in a volleyball team, วอลเลย์บอลทีม and in every one of those places, people were meeting Jesus for the first time. แล้วก็ในหลายที่ที่ผู้คนสามารถพบพระเยซูได้ So in that moment, in another country, I thought, I think I want to keep doing this for the rest of my life. และในช่วงเวลานั้นในที่ตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศเขาก็คิดว่าผมสามารถทำนี้ได้ตลอดชีวิตของผม And so I graduated high school and I went to Bible college. หลังจากที่ผมจบการศึกษาของมัธยมผมก็เข้าไปเรียนพระคัมภีร์ในมหาลัยครับ And I felt so awkward ผมก็รู้สึกแหม่ง because I was having to sit in a classroom and learn about Jesus, but I had no one to tell about him. เพราะว่าผมจะต้องนั่งเรียนเรื่องราวจากพระเยซูภายในห้องเรียนแต่ว่าไม่มีใครบอกเลย And so as I studied at Bible college, I made a decision that I will spend as little time at college as I can and as much time outside of the college. ผมเลยตัดสินใจว่าผมจะใช้เวลาบางส่วนนะภายในมหาลัยเพื่อเรียนเกี่ยวกับพระเยซูแต่จากนั้นผมจะใช้เวลาส่วนใหญ่เพื่อออกไปยังสังคมออกไปยังชุมชน And so we were able to lead people to Jesus on the streets, in the schools. ตรงนั้นก็คือว่าเราสามารถที่จะนำคนมาหาพระเยซูได้ที่ถนนหรือในโรงเรียน In that time, during that time, ในช่วงเวลานั้น God was continuing to speak to my heart. พระเจ้าก็ได้พูดคุยกับเขาแบบตลอดเวลา
ภายในใจครับ Because every year I had an opportunity to travel to different countries, different places. เพราะในทุกๆปีเนี่ยผมมีโอกาสที่ได้ไปท่องเที่ยวเดินทางไปหลายๆประเทศ I'd work, save as much money as I could, ทำงานแล้วผมก็เก็บเงิน and then I would go to another country. แล้วผมก็จะเดินทางไปยังประเทศ And I'd work with people who knew Jesus and people who didn't know Jesus. ผมทำงานให้กับคนที่รู้จักพระเยซูกับคนที่ไม่ได้รู้จักพระเยซู And in all different countries around the world, I was able for the first time to introduce people who didn't know Jesus to Jesus. และในหลายๆช่วงเวลาผมมีโอกาสที่จะได้นำผู้คนที่ไม่รู้จักพระเยซูได้รู้จักพระเยซู And I graduated from Bible college and I moved to Kenya. หลังจากที่ผมจบปริญญาจากโรงเรียนพระคัมภีร์ผมก็ได้ไปที่ประเทศเคนยา And I wasn't a pastor. ก็ยังไม่ได้เป็นพาสเตอร์ไม่ได้เป็นศิษย์ I was working with an organization doing logistics. I was crunching numbers and visiting schools. ก็ผมได้ทำงานกับองค์กรที่เกี่ยวกับการขนส่ง Trying to figure out how we could feed 250,000 kids a day. พยายามจะคิดว่าเราจะทำให้อาหารนั้นไปถึงเด็กๆหลายๆคนได้ And so even there, even though I was not a pastor, I had opportunities at the schools with the children. ถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลแต่ณช่วงเวลานั้นผมก็มีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูให้กับเด็กๆ And there I began to see, without the title of a pastor, I could still be helping lead people to Jesus. ถึงแม้ว่าจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งของศิษยาภิบาลแต่ก็คือคนต่างๆก็เห็นว่าผมสามารถที่จะนำคนหลายๆคนมาเชื่อพระเยซู And I moved from there and started helping manage a hospital in South Sudan. หลังจากนั้นผมก็ย้ายไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องการบริหารในองค์กรของโรงพยาบาล Not a pastor, จะไม่ใช่ศิษยาภิบาล working in a hospital, ทำงานอยู่ในโรงพยาบาล and we decided that the community needed to know Jesus. แล้วก็ผมก็ตัดสินใจว่าเนี่ยในชุมชนในสังคมเขาต้องได้รู้จักกับพระเยซู And so we trained people to be pastors of the people who came to our hospital. หลังจากนั้นเราก็ได้พัฒนาคนที่มาที่โรงพยาบาลให้เป็นศิษยาภิบาล And when the people would leave the hospital to go home, our pastors would go and visit them in their homes. เวลาที่คนที่กลับออกไปจากโรงพยาบาลเราก็จะส่งศิษยาภิบาลที่เราได้ฝึกเขาเนี่ยตามไปยังชุมชนเหล่านั้นด้วย And there they would pray for them and people were healed. แล้วก็เราก็จะถามเผื่อเขาแล้วก็ผู้คนจะได้รับการรักษา And some people came to know Jesus. แล้วเขาก็ได้รู้จักกับพระเยซู And this was the beginning of the churches for these pastors. และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของศิษยาภิบาลของการในการก่อตั้งคริสตจักร We're seeing many, many people come to know Jesus as we help them in the community. ในช่วงเวลานั้นเราก็ได้เห็นผู้คนมากมายได้มาเชื่อในพระเยซูเพราะว่าเราได้เข้าไปในชุมชนและได้เข้าไปช่วยเหลือสังคม So instead of asking people to come to church, we went to where they were. ก็จากเราไม่จำเป็นจะต้องให้คนมาที่โบสถ์แต่เป็นเราที่จะออกไปยังชุมชน So people came to know Jesus in the community, students came to know Jesus in their schools. แล้วเราก็จะเห็นว่าผู้คนจะเชื่อพระเจ้าผ่านทางชุมชนสังคมแล้วก็นักเรียนเชื่อพระเจ้าผ่านทางโรงเรียน It was like God was taking the church, which is His people, พระเจ้า and He was taking them out of the church and bringing them into the community. พระเจ้าเนี่ยได้ให้เราที่เป็นคริสตจักรไม่ได้ให้อยู่ในโบสถ์แต่ต้องการให้เราจะออกไปข้างนอกไปยังสังคมคือชุมชน See again, without having the title of a pastor, คุณเห็นไหมว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งของศิษยาภิบาล without building a church, ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการสร้างโบสถ์ without teaching in a Bible college, ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สอนในเป็นคนสอนในโรงเรียนพระคัมภีร์ but just being in the community that God had placed us, แต่การที่เราอยู่ในสังคมที่พระเจ้าได้ให้เราไปอยู่นั้น people came to know Jesus. ผู้คนจะสามารถเชื่อพระเยซูได้ Churches grew, และจากนั้นคริสตจักรก็จะเติบโต not because we invited people to where we were, ไม่ใช่เพราะว่าเราเชิญผู้คนให้มาอยู่ในที่ที่เราอยู่ because we went to where they แต่ were. เป็นเพราะการที่เราออกไปหาพวกเขา And so I left East Africa and I returned to Canada to become a teacher at a Bible college. จากนั้นผมก็ออกจากแอฟริกาและกลับมาที่แคนาดาเรียนที่นั่นเรียนครับ It had to be God who brought me back because I didn't want to be in a church as a pastor or teaching at a Bible college. ผมมั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ผมที่จะกลับมาเพราะผมไม่ได้อยากจะเป็นสอบออยู่ในโบสถ์หรือเป็นอาจารย์สอนในนี้ครับ Because there are people who I believe were better at that than me, and
and that I know God had called them to that. เพราะว่าผมเชื่อว่ามีหลายๆคนที่ดีกว่าผมในเรื่องเหล่านี้แล้วผมก็เชื่อว่าพระเจ้าได้เรียกผมไปทำ But He called me back, so I listened. เพราะว่าพระเจ้าได้เรียกผมกลับมาผมก็โอเคต้องฟัง And we began to train and teach youth and young adults at the Bible College to go into the community. จากนั้นผมก็เริ่มฝึกฝนวัยรุ่นนักเรียนที่จะให้ออกไปยังชุมชน So our goal was to get students out of the Bible College and out of the churches and into the community. คือเป้าหมายของเราก็คือการที่เอานักเรียนพระคัมภีร์ออกจากโรงเรียนพระคัมภีร์ออกจากโบสถ์แต่ให้เข้าไปอยู่ในชุมชนและสังคม We didn't invite people to church, we invited the people to the community, the Christians to the community. เราไม่ได้ต้องการให้คนมาที่โบสถ์แต่เราต้องการจะให้คนออกไปในสังคม And we watched as people came to know Jesus. เราเห็นผู้คนมากมายเพื่อเราต้องการอยากให้มาเชื่อคริสต์ We would sow seeds. เหมือนเราได้หว่านเมล็ดพันธุ์ Like going to places where there weren't seeds, they were not already Christians. เหมือนเราได้หว่านเมล็ดพันธุ์ในที่ที่ยังไม่มีคนที่เป็นคริสต์ We would water seeds, we'd spend more time in those places, having conversation, building relationships. แล้วเราก็จะทำการรดเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นโดยการที่จะสร้างสัมพันธ์ของเขาใช้เวลากับเขา And it wasn't us who grew it, it was God who grew it. มันไม่ใช่เพราะเราที่ทำให้ต้นไม้เหล่านั้นโตแต่เป็นของพระเจ้า And then God let us be part of reaping, of seeing people come to Him. แล้วพระเจ้าก็ต้องการให้เราเป็นเหมือนผู้ที่เก็บเกี่ยวพืชพันธุ์เหล่านั้นเห็นผู้คนมากมายมาเชื่อในพระเยซู And again, we had the opportunity to go to different countries of the world and do the exact same thing. และนี่ก็คือเป็นสิ่งเดียวกันที่เราจะสามารถไปทุกที่ทั่วโลกและสามารถทำสิ่งเดียวกัน We were able to take pastors from churches and introduce them to principals and directors in high public schools, and they had never met them before. แล้วเราก็สามารถให้ศิษยาภิบาลเนี่ยไปยังองค์กรที่เกี่ยวกับโรงเรียนองค์กรที่เกี่ยวกับสังคมและคือซึ่งคนเหล่านี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน We were able to take the pastors of the churches and introduce them to the mayors and the government leaders of the town that they had never met before. แล้วก็เราสามารถที่จะแนะนำสวนั้นให้กับนายกเทศมนตรีของเมืองนั้นๆหรือแม้กระทั่งกับนายกรัฐมนตรี We were able to bring Christian curriculum into secular schools that had never happened before. แล้วก็สามารถทำแบบเรียนรูปแบบการเรียนของคริสเตียนแล้วก็มอบให้กับโรงเรียนประถม And for the first time in many of these communities, the church was looked on as something that was good and that gave, wasn't something that took and was bad. For the first time, the church was seen as a good place that gave things instead of taking things. โอเคจากนั้นก็คือช่วงเวลาแรกๆที่ผู้คนเห็นว่าโบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้สิ่งดีไม่ใช่ที่เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปมอบให้กับสังคม So many people who had never met a Christian before or never met Jesus before were meeting a Christian and Jesus for the first time, not in the church. นั่นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ผู้คนที่ไม่เคยรู้จักคริสเตียนไม่เคยรู้จักพระเยซูเลยได้พบกับพระเยซูแล้วก็รู้จักคริสเตียนไม่ใช่เป็นเพราะที่โบสถ์แต่เป็นในสังคมในชุมชน The people were going to the community. แล้วพวกเราผู้คนก็จะไปยังชุมชน So for 8 years, I directed this program and taught at this school. เป็นเวลาประมาณ8 ปีเนี่ยที่ผมได้ทำการดูแลในเรื่องระบบแบบนี้ In one of the years, we came to Thailand and God spoke to me about coming back to Thailand. หลังจากนั้นพระเจ้าได้บอกให้ผมเกี่ยวกับว่าการที่จะเดินทางมาประเทศไทย And He asked us if we would come and serve alongside the Thai churches. เป็นการที่เราจะเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะช่วยเหลือและช่วยซัพพอร์ตของคริสตจักรในประเทศไทย To learn from the Thai Christians. แล้วก็ที่จะเรียนรู้จากคริสเตียนที่นี่ To learn from the pastors and the leaders that are from this country. เพื่อที่จะเรียนรู้กับศิษยาภิบาลแล้วก็ผู้นำที่อยู่ในประเทศไทย So 2 years ago, my wife and I decided that yes, we were in fact going to come. จากนั้น2 ปีที่แล้วแซคกับภรรยาก็ตัดสินใจที่มา It took a little bit. It took some time. แต่มันก็ใช้เวลาประมาณนึง But eventually we said yes. แล้วพวกเขาก็ได้ตอบว่าโอเคเราจะ And so our hope is to see the 99% of Thailand that doesn't know Jesus come to know Him. สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือเขาอยากจะเห็นใน99% ของคนไทยที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยมารู้จักพระเจ้า So we do this by going to the community and working with local leaders to determine what is the need here.
สิ่งที่เราทำคือการที่เข้าไปในชุมชนและสังคมแล้วก็พูดคุยกับผู้นำในชุมชนเหล่านั้นว่าเขาต้องการ Because I don't know what the need is. เพราะผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร I can't think, oh, I see a problem, I will build this building, and then people will come. มันไม่ใช่ว่าเขาเห็นปัญหานี้แล้วก็เขาจะต้องไปสร้างอะไรบางอย่างกับผู้คนถึงจะ Which is sometimes what we do. แต่นั้นก็คือบางครั้งก็เป็นสิ่งที่เราทำ So we go to the community, we meet with the leaders, and we determine what is a need that is here. แล้วก็เขาก็เข้าไปในชุมชนและสังคมเนี่ยเพื่อที่จะพูดคุยกับหัวหน้าเราเพื่อจะดูว่าอะไรคือสิ่งที่สังคมและชุมชนต้องการ And then together with the community, people who aren't Christians, we begin to serve them. จากนั้นด้วยการที่เข้ามาในชุมชนทำให้คนที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนเริ่มที่จะเริ่มทำงานร่วมกัน And so my role, and my title is the director of Imagine Thailand. ก็คือหน้าที่ของเขาตำแหน่งของเขาจริงๆก็คือเป็นผู้นำขององค์กร Imagine Thailand. I hate titles, but I know they mean something in Thailand. อันนั้นมันเป็นแค่แบบตำแหน่งแต่ว่าเขาเชื่อว่ามันมีความหมายมากมายต้องล่าสุดเราตำแหน่ง I just see myself as a servant. แต่ว่าผมก็เห็นตัวผมว่าผมเป็นแค่ผู้รับใช้ As a student here to learn. เป็นเหมือนแค่นักเรียนที่ต้องการจะมาเรียนรู้อะไรที่นี่ And so in one part of the country, in Tapapa, we have a learning center. แล้วก็ในสถานที่ที่เรียกว่าตะกัวป่านะก็มีศูนย์การเรียน Because the government said that they needed a learning center, school for kids to go after the tsunami had destroyed their school. เพราะว่าทางรัฐบาลได้บอกว่าเขาต้องการโรงเรียนสำหรับที่จะให้นักเรียนไปเรียนเพราะว่าเนื่องจากหลังจากเหตุการณ์ And so now there's 50 to 100 kids who aren't Christians who come to the center every day. ประมาณ 5,200 คนของนักเรียนก็ได้มาที่โรงเรียนนี้ทุกวัน Now after existing for some time, God told us you need to start a kids church here. จากนั้นพระเจ้าก็บอกผมว่ามันถึงเวลาที่จะต้องก่อตั้งคริสตจักรขึ้นมา And so we planted a kids church in our community center. แล้วผมก็ได้สร้างคริสตจักรเด็กภายในชุมชนนั้น And just last week, we took students from the center on a mission trip in a community that's close to Tapapa. แค่สัปดาห์ที่แล้วพวกเราได้มีโอกาสที่จะนำนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนั้นไปทำมิชชั่นในพื้นที่ที่ใกล้ๆกับพื้นที่ของพวกเรา Some of the kids who came on the trip were not Christians. แล้วก็นักเรียนบางคนก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนคนที่มากับพวกเรา But they came to serve their own people for the first time. แต่ว่าพวกเขาก็ได้โอกาสที่จะรับใช้ผู้คนของพวกเขาในเวลา And they even had to tell people about Jesus, even though they didn't know him themselves. เราไม่จำเป็นจะต้องบอกเขาเรื่องราวของพระเยซูเพราะว่าเขาอะไรรู้แต่ว่าเขาสามารถได้รับความรู้สึกได้ We've been doing this for a few years, and many of those kids have now become Christians. เราได้ทำสิ่งนี้ประมาณ1 ปีแล้วก็เด็กๆหลายๆคนเหล่านั้นก็ได้มาเป็นคริสเตียน They're meeting Jesus in the community. เขาได้พบพระเยซูในชุมชน Christians who are serving in the community. คริสเตียนคือบุคคลที่จะต้องเข้าไปรับใช้ในชุมชน In Mesa, in northwest Thailand. ที่แม่สอดทาง Yeah, we install water filtration systems. เราได้ทำการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ Because how can you tell people about Jesus if they're dying because they don't have access to clean water? โอเคแล้วเราจะเล่าเรื่องของพระเยซูได้ไงถ้าเกิดคนในพื้นที่นั้นตายเพราะว่าเขาไม่มีน้ำสะอาดดื่ม And so we ask the community, what do you need? เราก็เลยบอกถามชุมชนว่าคุณต้องการอะไร Says we need clean water. เราต้องการน้ำดื่มสะอาด And so now Christians are installing clean water systems in Buddhist schools in northwestern Thailand. แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มที่คริสเตียนนั้นได้เข้าไปติดตั้งเครื่องกรองน้ำในโรงเรียนที่เป็นกวาดของ And our friends in these communities are saying, why are you doing this for us? ก็มีคนที่เราสงสัยมาถามว่าทำไมพวกคุณถึงทำสิ่งนี้เพื่อเรา We give out thousands of cups of soy milk every single day to students who don't have another meal for the day. เราก็ได้ทำการให้น้ำเต้าหู้ให้กับประมาณพันกว่าถ้วยเลยให้กับโรงเรียน But we're not inviting people to come to where we are, we're going to where they are. เราไม่ได้เชิญให้ผู้คนมาหาเราแต่เราต้องการเข้าไปพบเขา In Bangkok, we serve at a coffee shop with some friends of ours on Chula campus. ในกรุงเทพก็ได้มีเราก็ได้
รับใช้โดยการเปิดเขาเรียกว่าร้านกาแฟร่วมกับเด็กนักศึกษาของจุฬา We run an ESL program there. แล้วก็ได้มีการเปิดสอนภาษาอังกฤษ Introducing people to English, but to Christians. แล้วก็สอนภาษาอังกฤษเขาก็แนะนำกับคริสเตียน Taking students from that English club and bringing them on mission trips around the country. จากนั้นก็นำนักเรียนที่มาร่วมคอร์สภาษาอังกฤษของเราเนี่ยในการไปทำมิชชั่นในทั่วประเทศ Some of the Christian students who come are meeting have non-Christian friends for the first time. แล้วก็จากนั้นนักเรียนที่เป็นคริสเตียนของเราเนี่ยก็ได้มีเพื่อนที่เป็นคริสเตียนเป็นครั้งแรก In Hagai, we are teaching English. ที่หาดใหญ่เราก็สอนภาษาอังกฤษ And we are opening a coffee shop to begin to introduce people to Jesus through ESL. จากนั้นเราก็เปิดร้านกาแฟเพื่อที่จะแนะนำให้คนมาเชื่อพระเจ้าผ่านการขอของเรียนภาษาอังกฤษ Through Christians who come and work at the shop. แล้วก็สำหรับคริสเตียนที่มาทำงานใน From sports programs we run in the evenings, baking classes we run in the evenings. Different programs we run outside of the church. ก็คือเราก็มีโปรแกรมหลายๆอย่างเลยที่ทำในร้านคอฟฟี่ช็อปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำขนมปังก็ทำนอกโบสถ์ทุกสิ่งอย่างทำนอกโบสถ์เลย So we believe that the local church is the hope of the world, and you are it. แล้วก็เราเชื่อว่าโบสถ์ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเป็นความหวังของชุมชนนั้นๆเลยและพวกคุณก็คือนะครับโบสถ์ที่อยู่ในชุมชนพวกคุณก็คือโบสถ์ So if this world does not have the church, which is you and I, ถ้าในโลกนี้ไม่มีโบสถ์ก็คือนั่นก็คือคุณแล้วก็ the people, ผู้คนต่าง the world will not meet Jesus. ๆแล้วก็ทุกอย่างในโลกนี้ทุกคนในโลกนี้จะไม่มีโอกาสได้เป็นสัมฤทธิ์ And so I'm telling you something that you already know, I hope. ตอนนี้ผมกำลังพูดในสิ่งที่ผมคิดว่าพวกคุณรู้อยู่แล้ว Christ is calling us out of the places we're comfortable and into the places we're uncomfortable. เราที่เป็นคริสเตียนเราถูกเรียกให้ออกไปจากสิ่งในสถานที่ที่เราคิดว่าสุขสบายไปยังสถานที่ที่ไม่สุขสบาย And so we're clear on our role and our responsibility. คือตอนนี้ผมได้ทำทุกอย่างให้ชัดเจนในเรื่องของตำแหน่งและหน้าที่ของเขา But to some people it's very confusing. แล้วก็จะมีบางคนที่แบบยังรู้สึกสับสน You're a missionary and you've come to Thailand and you're not a pastor or a teacher at the Bible college. คุณเป็นถึงกับมิชชันนารีเนี่ยทำไมคุณไม่เป็นสอบแต่คุณไปทำงานเกี่ยวกับองค์กรที่ไม่ใช่องค์กรคริสเตียน But if we don't do what God's called us to do, then no one's going to come to the churches. แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำสิ่งที่พระเจ้าบอกเราแล้วใครจะมามีคริสเตียนใครจะมาที่ไหน Because in the communities where we are, there is no churches that are doing what it is that God's called us to do. เพราะว่าในชุมชนที่ผมได้เข้าไปทำเนี่ยมันไม่มีโบสถ์เลยและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกผมให้เข้าไปทำ And so when we sow and water and meet these people who aren't Christians, we need to introduce them to people from the church who are Christians, who want to disciple them. คือในตอนที่เราหว่านในการที่เรารดน้ำเนี่ยคือเราทำกับคนที่ไม่เชื่อแล้วเราจะให้คนที่เป็นคริสเตียนเข้าไปเป็นคนที่ดูแลเก็บเกี่ยว Some of you will never be pastors. บางคนในพวกเราอาจจะไม่ได้เป็นสอบ And God will place you in communities and places that your pastors will never be able to go. แต่ว่าพระเจ้าอาจจะให้คุณไปทำในสิ่งที่ขนาดศิษยาภิบาลยังไม่สามารถทำได้ในตำแหน่งที่ศิษยาภิบาลไม่สามารถเข้าไปแตะเอาไว้ดูได้ And your pastors will be able to do things that you're never able to do. ในขณะเดียวกันสอบคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ Because He called us into partnership with each other. แต่ว่าพระเจ้าให้เรามาเป็นเหมือนกับผู้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน And so I want to introduce you to a few people that we've heard of before. ตอนนี้ผมอยากจะแนะนำคุณให้มารู้จักกับ Just really คน quickly. คนที่อยู่นะ There's a guy named Paul. Ever heard of him? รู้จักเปาโลนะครับ Yeah. There's a guy named Apollos. แล้วก็อีกคนชื่อว่าอพอลโล Paul is far more famous than Apollos. เพราะว่าแล้วก็ในพระคัมภีร์เนี่ยเปาโลจะมีความรู้สึกว่ายิ่งใหญ่และโด่งดังมากเลย In the book of 1 Corinthians, Paul is writing a letter to a church that he helped plant. ก็เรื่องราวนี้ก็จะอยู่ในพระคัมภีร์โครินธ์นะครับ And there's crazy stuff that's happening there. People are getting drunk at communion. ก็คืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นในที่สังคมเนี่ยก็คือคนนั้นได้มีแบบเหล้ามึนเมา Punching in front of line and stealing bread, so the other people can't take bread in communion. แล้วก็ในการทำพิธีศีลมหาสนิทก็มีการแบบขโมยขนมทำเลย One of the guys is sleeping with his mom. โอ้โห
เคแล้วก็มีบางคนที่ได้หลับนอนกับแม่ของเขาเอง It's not a perfect place. Sometimes when we read the Bible and these letters to churches, we think, oh, that's a good church. No, these are normal people with big problems. เราจะสังเกตว่าทุกครั้งที่เราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยในโบสถ์เนี่ยเราจะไม่เห็นโบสถ์ที่เพอร์เฟกต์เลยเราจะเห็นโบสถ์ที่มีปัญหา So Paul had come in, he planted a church, and all of a sudden he had moved on to someplace else. ก็คือเปาโลได้มาที่นี่เพื่อเขาที่จะตั้งคริสตจักรพอเขาตั้งเสร็จเขาก็เดินทางไปยังที่อื่น And there are people that are upset. ซึ่งมีคนที่รู้สึกว่าเสียใจ And they're saying to each other, like, who do you follow? Who's your pastor? แล้วเขาก็พูดกันภายในโบสถ์เขาเองว่าเฮ้ยเราจะตามใครอ่ะใครจะเป็นศิษยาภิบาล So it says, my pastor is Paul. Who's yours? เฮ้ยสวของผมชื่อว่าเปาโล One said, my pastor is Apollos. เฮ้ยสวฉันชื่ออพอลโลอ่ะ You're supposed to follow Paul, not Apollos. เราควรจะติดตามเปาโลนะไม่ใช่อพอลโล And Paul writes this letter and he says to them, what are you guys thinking? เปาโลก็ได้เขียนในจดหมายนี้บอกว่าเฮ้ยคิดอะไรเนี่ยคิดอะไรเนี่ย We're just humans. เราเป็นแค่มนุษย์อ่ะ Like, who is Apollos? Who is Paul? ใครคืออพอลโลใครคือเปาโล And he says something powerful. He says, we're just servants who believed in Jesus. แล้วเปาโลก็ได้พูดสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากก็คือพวกเราทุกคนก็เป็นแค่ผู้รับใช้ของพระเยซูคนที่รู้จักพระเจ้า And God assigned us to different tasks. พระเจ้าก็ได้มอบหมายงานให้เราแตกต่าง And he says, I planted. แล้วเปาโลก็บอกว่าเนี่ยผมเนี่ยได้ปลูก Using gardener terms, I planted things. ผมเนี่ยได้ปลูกคือเราเป็นเหมือนกับชาวสวน And Apollos watered. ส่วนอพอลโลก็เป็นคนรดน้ำ But it was God who gave the growth. แต่พระเจ้าเป็นคนทำให้ต้นไม้เหล่านั้นเติบ So he says, it doesn't matter who plants or who waters. คือมันไม่สำคัญเลยว่าใครเป็นคนปลูกหรือใครเป็นคนรด The น้ most important thing is God who gives the growth. ำสิ่งที่สำคัญก็คือพระเจ้าเป็นคนทำให้ต้นไม้เหล่านั้นเติบ The people who water and the people who plant, they're one. They're together. คนที่ทำการปลูกกับคนที่รดน้ำเขาเป็นสิ่งเดียวกันเขาเป็นเหมือนกัน And he says, at the end of time, each will receive what is due to them. เมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเขาเหล่านั้นก็จะได้รับสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับ Just we're fellow workers. เราทุกคนก็เป็นคนงานเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งกัน And so we have this church that is trying to define whose job is more important than the other. จากในข้อความนี้เราก็จะเห็นว่าเราได้เห็นคริสตจักรที่พยายามจะพูดถึงว่าตำแหน่งอะไรหรืองานอะไรที่สำคัญมากกว่าตำแหน่ง And Paul makes things very clear. แต่เปาโลก็ได้ทำให้สิ่งนี้ค่อนข้างชัดเจน He says we are all gardeners. เพราะว่าเขาบอกว่าพวกเราทุกคนก็คือชาวสวน And God is the one that makes everything grow. พระเจ้าคือผู้ที่ทำทุกอย่างทำให้ทุกอย่างโต The interesting thing is we don't hear much about Apollos after this. Like, who is Apollos? We hear about him and then we never hear about him again. แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราไม่ค่อยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับอพอลโลเลย But we know he had natural gifts that caused other people to want to come and learn about Jesus. แต่สิ่งที่เรารู้ก็คืออพอลโลเนี่ยเหมือนมีของประทานในการที่สามารถทำให้คนนั้นสามารถชอบเขาติดตามเขาได้ He wasn't a pastor. เขาไม่ใช่สป. He was an evangelist. He was really good at telling people about Jesus. เขาเป็นนักประกาศเขามีความสามารถที่ดีมากในการเล่าเรื่องของพระเยซู He was an apologist. He was good at answering questions that people had about Jesus. แล้วเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถในการตอบคำถามเกี่ยวกับปัญหา He was a leader in the church. เขาเป็นผู้นำในคริสตจักร And he was a friend of Paul's. เขาเป็นเพื่อนของเปาโล But he wasn't a pastor. แต่เขาก็ไม่ใช่สป. And he ended up where Paul was a pastor. He came to where Paul was a pastor. And watered the seeds that Paul had sown. แต่เมื่อเราถึงเปาโลได้เป็นศิษยาภิบาลและหน้าที่ของอพอลโลคือการที่รดน้ำหลังจากที่อาจารย์เปาโลได้เป็นผู้หว่านเมล็ดเหล่านี้ He wouldn't have been able to do the work that God had called him to do had Paul not done the work that God had called him to do. เขาไม่สามารถหรือเขาไม่ได้ถูกเรียกให้มาทำในสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำแต่เขาถูกเรียกพระเจ้าเรียกเขาให้มาทำในสิ่งที่เขาควรจะทำ They were different. เขาแตกต่างพวกเขาแตกต่าง But they were both needed. แต่ว่าพวกเขาก็เป็นที่ต้องการ So the challenge is that God has called every one of us to be gardeners. สิ่งที่
ค่อนข้างจะท้าทายก็คือพระเจ้าเรียกเราทุกคนให้มาเป็นชาวสวน But oftentimes we get distracted with jealousy. We're jealous of what God has called somebody else to be. แต่หลายๆครั้งเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเผชิญหน้ากับความอิจฉาความริษยาเพราะเราคิดว่าพระเจ้าน่าจะเรียกคนนี้ให้มาเป็นอย่างนี้มากกว่า We get distracted by comparing ourselves to other people and what they're doing. บางทีเราก็ถูกทำให้ไขว้เขวโดยการที่เราจะชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น Or we get addicted to following what everybody else is doing and we don't do what God has called us to do. We just follow it. แล้วเราก็เหมือนเป็นการเสพติดในเรื่องของเราที่เราชอบที่จะติดตามคนอื่นมากกว่าการที่เราจะเป็นคนที่นำเอง So all of these things keep us from doing what God has called us to do, which is to serve. แต่ก็คือในสิ่งทุกอย่างเหล่านี้คือเราทำในสิ่งที่เหมือนกันก็คือเราทำตามสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราที่จะทำ So my role has been and will forever be to sow, to water, and to reap. ก็คือตำแหน่งของผมหน้าที่ของผมสิ่งที่ผมรับผิดชอบในชีวิตนี้ก็คือการที่ผมได้หว่านการที่ผมได้รดน้ำและการที่ผมที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ผมได้หว่านไป Sometimes He calls me to a place to just sow, to meet people, to be a person of influence. บางครั้งพระเจ้าเรียกผมเนี่ยไปในที่ต่างๆเพื่อแค่สำหรับการหว่านเพื่อให้ไปรู้จักกับผู้คนที่นั่นเพื่อให้พบเจอคนนั้น For example, I started an English club at Tula 2 weeks ago. ตัวอย่างก็เช่นเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วผมได้เริ่มก่อตั้งขับภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัย And for some reason, for the last year, it's been very difficult to have anybody come. คือช่วงปีที่แล้วมันเป็นการยากมากที่จะให้ใครสักคนเข้ามา But in the last 2 weeks, we've had 12 people come. แต่ว่าเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วมีประมาณ12 คนมาครับ There is no way that I can lead all of those people to Jesus. มันไม่มีทางเลยที่เราสามารถทำให้คนเหล่านั้นมาเชื่อรู้จักพระเจ้า I don't speak enough Thai. I don't speak enough Thai. ผมไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้ดี I don't go to university and study with them in the same classes. ผมไม่ได้เรียนกับเขาในห้องเดียวกับ I เขา don't live in the same dorms with them. ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่เดียวกับเขาในหอพักเดียวกัน I need people ผมต้องการผู้คน who speak Thai, คนที่สามารถพูดภาษาไทยได้ who love Jesus, คนที่รักพระเยซู who live in the dorms, คนที่อยู่ใน who หอ play นักศึกษา sports with them, who play sports with them. คนที่คุ้นเคยกับพวกเขา I can't do it on my own. ผมไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้เลย So in that environment, God has called me to sow and to water. ในสถานการณ์เหล่านั้นพระเจ้าเรียกผมให้มาเป็นผู้หว่าน And one of you will come and reap. แล้วก็ในหนึ่งในพวกคุณเนี่ยจะต้องไปเป็นคนที่เก็บเกี่ยว In Takapa and in Mesan. ในตะกั่วป่าแล้วก็ในแม่สอด We can install water systems, give soy milk, teach at the school. เราสามารถติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้น้ำเต้าหู้ให้กับโรงเรียนเรานะ But if they're not introduced to people of faith, then there's no point. แต่ถ้าเราไม่ได้แนะนำให้เขารู้จักกับคนที่มีความเชื่อนะครับมันก็ไม่มีเหตุผลหรือไม่ได้ส่งผลอะไร So we need to do it together. เราควรจะทำสิ่งนี้ด้วยกันควรจะทำร่วมกัน All servants are from God. Yes, Lord, we receive. โอเคผู้รับใช้ทุกคนมาจากพระเจ้า All of the tasks that the servants receive are from God. หน้าที่ต่างๆที่ผู้รับใช้ได้รับมาจากพระเจ้า Do you agree? เห็นด้วยเปล่า All servants are from God. ผู้รับใช้มาจากพระเจ้าทุกคน All the tasks that God gives บทบาทหน้าที่ are from Him. ที่บทบาทหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้กับผู้รับใช้ของพระองค์มาจากพระเจ้า We agree with this. And so it would make sense to then believe that anything that happens that is good from that is because of God. แล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องมีความเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เกิดผลดีต่างๆในทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้าไม่ว่าเป็นเรื่องความสามารถหรือประสบการณ์ So what is my role in missions? อะไรคือหน้าที่ของเขาในการทำภารกิจ What is my role in Thailand?
อะไรคือหน้าที่หรือตำแหน่งเขาในการที่อยู่ในประเทศไทย To sow where God has allowed me to sow. มันก็คือการที่เขาหว่านในที่ที่พระเจ้าอยากให้เขาไปหว่าน To water where He's allowed me to water. แล้วก็ไปรดน้ำในที่ที่พระเจ้าอนุญาตให้เขาไป And to reap when He allows me to reap. แล้วก็เก็บเกี่ยวในเวลาที่พระเจ้าอนุญาตให้เขาจะเก็บเกี่ยว Because it's Him that will grow things. เพราะว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทำให้ทุกอย่างโต I wouldn't be here if it wasn't for the Christians who have been serving here for the last 2,000 years. ผมคงไม่ได้อยู่ที่นี่หากไม่ใช่เพราะว่าคริสเตียนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนั้นได้เป็นผู้ที่มีเรื่อง You wouldn't be a Christian if it wasn't for those who had become Christians years before you. พวกคุณก็คงจะไม่ได้เป็นคริสเตียนถ้าไม่มีใครก่อนหน้านี้มาหาคุณ So everything that we do is in partnership with the past and the future. สิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันคือการทำงานร่วมกันหรือเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันระหว่างอดีตและปัจจุบันและก็อนาคต And not only that, it's in partnership with the people that are around us. แล้วมันก็ไม่ใช่แค่นั้นเราจะต้องทำงานซึ่งกันและกันร่วมกับผู้คนที่อยู่รอบเราด้วย And so there is nothing that I can do as somebody who's come to your country. แล้วก็ไม่มีอะไรเลยที่เขาสามารถทำได้ในฐานะที่เขาเป็นคนคนหนึ่งที่มาอยู่ในประเทศไทย Unless I learn it from you. รู้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยเรียนรู้จากพวกเรา Unless we do it together. แล้วเราก็จะทำสิ่งเหล่านี้ด้วย And unless you forget who I am. แล้วก็พยายาม And forget. ลืมเขา Yeah. We really don't remember Apollos. เราไม่ได้จดจำผู้ที่เป็นอพอลโล Everybody remembers Paul. ใครจดจำเปาโลได้บ้างทุกคนใช่ไหม There were people at one time who argued about who was more important. ผมว่ามันก็มีในสมัยหนึ่งในอดีตที่มีคนพูดว่าใครสำคัญกว่ากัน And at the end of the day, Paul said the most important thing isn't Paul or Apollos, it's actually God. แต่ว่าในณช่วงเวลาสุดท้ายของวันนั้นเปาโลก็ได้พูดว่ามันไม่สำคัญเลยนะว่าใครสำคัญกว่าเพราะว่าคนที่สำคัญก็คือพระเจ้า So tonight I ask you the question. I ask the question to you. วันนี้ผมจะถามคุณนะ What field are you standing in? ตอนนี้พวกคุณได้ยืนอยู่ในพื้นที่ไหนกันเหมือนพื้นหน้าฟิว What garden has God put you in that nobody else is in? แล้วพระเจ้าได้ให้คุณไปอยู่ในส่วนไหนที่ยังไม่เคยมีใครอยู่มาก่อน Where has God called you to throw the seeds that He's given you? ที่ไหนที่พระเจ้าบอกให้พวกคุณไปหว่านในพันธุ์ Where has God called you to water? To walk alongside somebody who once knew a Christian but now doesn't. คือแล้วก็พระเจ้าได้เรียกคุณให้ไปรดน้ำที่ไหนให้ไปทำงานร่วมกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนที่ไหนครับ What field are you standing in? คุณยืนอยู่ในพื้นนาพื้นที่ไหน Where's God asking you to throw your seed to sow? พระเจ้าให้คุณโยนเมล็ดพันธุ์พืชที่ไหนครับ Who in your life is God asking you to water? ใครในชีวิตของเราที่พระเจ้าอยากให้เราที่จะรดน้ำ And have you forgotten that the more important thing is the one who actually grows these things? แต่ก็ไม่อยากให้คุณลืมสิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้คุณที่จะจดจำคนที่ทำให้พืชพันธุ์หรือสิ่งเหล่านี้เติบโต Is there a part of you that's being jealous of what other people are doing? Or are you comparing? Or are you always obsessed with what somebody else is doing? ถ้าเกิดว่ามีบางส่วนในจิตใจของเราในชีวิตของเราที่ยังคงรู้สึกว่าเราอิจฉาเราต้องการเรายังเปรียบเทียบคนอื่นกับตัวเรา I remind you tonight ตอนนี้ผมขออยากที่จะเตือนคุณให้คุณเลย that God has called you to be a sower. ว่าพระเจ้าเนี่ยเรียกให้พวกเรามาเป็น He's called you to be a waterer at times. แล้วก็ให้เราเป็นผู้ที่จะรดน้ำเมื่อถึงเวลา Sometimes He'll give you the opportunity to also be the one that reaps. แล้วก็บางทีพระเจ้าจะให้เรามีโอกาสที่จะเป็นผู้ที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราหว่านด้วย I think it's very important that you understand where it is that He's called you to be today. ผมคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญที่พวกคุณควรจะรู้ว่าที่ไหนหรืออะไรที่พระเจ้าเรียกให้คุณมาทำ Has He called you to be a sower today? พระเจ้าได้เรียกคุณมาเป็นผู้หว่านหรือเปล่า Has He called you to be a waterer? หรือว่าเป็นผู้ที่รดน้
Or are there people that are around you that are waiting to be introduced to Jesus? God's calling you to be a reaper. แล้วก็มีผู้คนมากมายที่อยู่รอบๆตัวเราที่ยังคงรอให้เราที่จะไปแนะนำพระเยซูให้พวกเขารู้จักแล้วก็ให้เราเนี่ยเป็นคนเก็บเกี่ยวพวกเขาเหล่านั้น I remember I was 15 years old and I had just recently become a Christian. ผมจำได้ว่าผมอายุ15ตอนที่ผมเป็นคริสเตียน And I was having a sleepover with one of my friends. Like came to my house to sleep. You have those things? จากนั้นก็มีเพื่อนผมที่จะมานอนที่บ้านเขาแล้วก็ค้างคืนกับเขา Yeah, so on the weekend he was sleeping over and he was asking lots of questions about God and Christianity. และตลอดช่วงเวลาที่เพื่อนเขานอนค้างที่บ้านเนี่ยเขาก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูมากมายหลายข้อ And I was coming up with answers that I'm like, how? I didn't know I could answer that. แล้วผมก็สามารถหาคำตอบที่ผมไม่คิดผมจะหาได้มาตอบคำถามได้ The Holy Spirit was giving me words when I didn't have words to say. เพราะว่าพระยาบริสุทธิ์ได้ให้คำพูดกับผมในช่วงเวลาที่ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไร And in my heart, because we had had conversations for many weeks before this, we had had conversations about God. แล้วก็ในช่วงเวลาหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้คือเราก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้า And in that moment, my heart was beating this night. แล้วก็ในช่วงเวลานั้นหัวใจของเขาก็เต้นรุนแรงมาก It's something was saying like you need to ask him if he wants to know Jesus. แล้วก็บางอย่างในจิตใจเขาถามว่าเขาควรจะบอกถามเพื่อนเขาว่าคุณต้องรู้จักพระเยซู And I thought I can't. ทีนี้แซคก็บอกว่าเขาไม่สามารถทำได้ Only my pastor can. สอบพ่อเขาเป็นผู้เรียนที่สามารถทำเรื่องนี้ได้ If he's going to become a Christian, he has to come to my church. ถ้าเกิดเขาต้องการจะเป็นคริสเตียนเขาต้องมาที่โบสถ์ And so I didn't ask him. แล้วก็ผมก็ไม่ได้ถามเขา I said you have to come to church on Tuesday. แต่ผมก็บอกเขาว่าคุณควรจะมาที่โบสถ์ผมวันอังคาร He said why? เขาถามว่าทำไมอ่ะ I said because I need to introduce you to my pastor. เพราะว่าผมต้องการจะแนะนำคุณให้กับสปผมรู้จัก And so on Tuesday he came to you. Thank God. แล้วก็วันอังคารเขาก็มาจริง And I introduced him to my pastor. แล้วผมก็ได้แนะนำเขาให้กับ And I said to my pastor, สปเพราะว่า you need to lead him to Jesus now. สปครับคุณต้องนำให้เพื่อนผมรู้จักพระเยซูให้ได้ He said that's not my job. That's your job. นี่สปก็บอกว่าเฮ้ยนั่นไม่ใช่งานผมเลยแต่เป็นงานของคุณเลย I don't know what to say. สปบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไร And so he gently showed me. จากนั้นสปของผมก็ได้แสดงให้ผมดู And a few months later, ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น I had a conversation with my pastor. ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับศิษย์แนะนำ And I said something very foolish. ผมก็ได้พูดบางสิ่งที่ผมต้อง I was in his office at the church. ผมอยู่ในออฟฟิศกับสป And I said, the only difference between me and you being a pastor สิ่งเดียวที่แตกต่างระหว่างผมกับคุณก็คือตำแหน่งของศิษย์ is that you have a piece of paper, a degree from a university that calls you a pastor. เพราะคุณมีกระดาษที่บ่งบอกการันตีคุณว่าคุณเป็นสบสำหรับที่ได้รับการรับรองจากโรงเรียนต้นปี said that's right. สบก็บอกว่าใช่ So go and be a pastor. คุณสบก็บอกว่าโอเคนั้นเชิญแซคไปเป็นสบเลย And each week และในทุกสัปดาห์ he would come to my school. ถึงแล้วมาที่โรงเรียนผม And he would bring pizza. แล้วก็ให้ผมที่คุณจะต้องเอาพิซซ่า And he would sit down with me and he would ask me, how have you pastored your friends this week? แล้วก็ให้ผมมานั่งด้วยแล้วก็ถามผมว่าอาทิตย์นี้คุณได้ทำการดูแลเพื่อนๆคุณI hope ก็หวังว่า that you have somebody in your life นั้นที่พวกคุณจะมีสักคนอยู่ในชีวิต who will ask you the same question. ที่จะถามคุณ
ด้วยคำถาม And that you will be somebody in somebody else's life and ask that question to them. คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งในชีวิตของคนอื่นที่ถามคำถามเดียวกันคนหนึ่ง We didn't see my family saved and hundreds of people in my community come to Christ because they met a pastor. เราจะไม่ได้เห็นคนที่เรารู้จักในชุมชนครอบครัวเราเพื่อนๆของเรามารู้จักกับพระเยซูเราผ่านกับสอน They came to know Jesus because they met somebody who knew Jesus. เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมารู้จักพระเยซูเพราะว่าเขาได้พบหรือรู้จักคนคนหนึ่งที่รู้จักพระเยซู My pastors were able to help disciple and teach. สอนของผมเนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการสร้างสาวกแล้วก็สอนได้ When people came to church, เวลาที่คนมาที่ผม because they did. Because people did come to church. เพราะว่าผมไม่ได้มาที่แต่ก็ไม่ But our pastors were also really good at sending the people out. แล้วก็สวเนี่ยก็สวของผมเนี่ยก็มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมในการที่จะส่งคนออกไป So one role is not more important than the other. เพราะฉะนั้นตำแหน่งหนึ่งกับตำแหน่งอื่นมันไม่ได้มีความสำคัญเลยไม่ได้สำคัญมากกว่ากันเลย If God has called you to be a sower, then sow very well. ถ้าพระเจ้าเรียกคุณให้เป็นผู้หว่านเราก็ควรจะหว่านให้ดีที่สุด If He's called you to be a waterer, then water really well. ถ้าพระเจ้าเรียกเราให้เราเป็นผู้ที่รดน้ำเราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด And if He gives you the privilege of reaping, then reap. พระเจ้าให้โอกาสเราที่จะเป็นผู้เก็บเกี่ยว Don't wait to introduce them to a pastor. เราไม่จำเป็นจะต้องรอที่เราจะต้องพาคนนี้ไปรู้จักกับเขาต้อง God's given you the same ability to share with them as He has your pastors. เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มอบความสามารถแบบเดียวกันในการเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้กับเรา So today, are you listening to what God is calling you to? และในวันนี้เราได้ฟังสิ่งที่พระเจ้ากำลังเราเรียกเรา He's called us out of the church and into the community. พระเจ้าเรียกเราให้เราออกจากโบสถ์เพื่อเข้าไปอยู่ในชุมชน And then He asks us to invite people to meet the church. He invites us to invite people to meet the church. เพราะพระเจ้าเนี่ยได้เชิญเราให้ไปเชิญคนอื่นมารู้จักพระเจ้า He's calling us to sow. He's calling us to water. He's calling us to reap. พระเจ้าเรียกเราให้เป็นผู้หว่านผู้รดน้ำและผู้ I believe that people need to see a practical demonstration of the gospel. ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะเห็นในสิ่งที่สามารถบ่งบอกชัดเจนและจับต้องได้ในเรื่องของเรื่อง So you're willing to be it. เพราะงั้นคุณจะต้องจำเป็นจะต้องเป็นสิ่งเหล่านั้นก็คือผู้คนเนี่ยอยากจะเห็นเราเป็นเหมือนกับพระมีเคลื่อนที่ I'm joining you. We are joining you. แล้วผมแล้วก็ทุกคนก็จะช่วยคุณจะร่วมกับ In sowing together, เราจะ watering together, แล้วเราก็จะรดน้ำไปด้วยกัน in reaping together, and watching God grow. เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำทุกอย่าง I want to see the 99% of Thailand reach. อยากจะเห็นใน 99% ของคนได้ถูก I believe that God wants to use the church to do that. แล้วผมก็เชื่อว่าพระเจ้าต้องการจะให้โบสถ์เป็นผู้ที่ทำ And you and I are it. แล้วพวกเราทุกคนได้ถูกวัดฐานแล้วก็ถูกพระเจ้าได้เรียกเราให้เป็นคนทำสิ่งนั้น So from when I first met Jesus ในช่วงเวลาที่เขาได้รู้จักพระเยซู to today, ตั้งแต่วันแรกถึง I'm still singing that song. ผมก็ยังร้องเพลงนี้ Jesus, I believe in you. Jesus I believe in you And I would go to the end of the earth. Let me pray for you. ให้ผมจะขออธิษฐานด้วย Jesus, thank you. In this room, there are sowers. พระเยซูขอบคุณพระองค์สำหรับในห้องนี้ที่มีผู้ที่หว่าน There are waterers. มีผู้ที่รดน้ There are reapers. ำมีผู้ที่เก็บ And that you give us the privilege of participating in all of those. พระองค์ทรงให้สิทธิพิเศษของเราที่จะร่วมงานกับเรา As you grow the seeds that are planted. เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้พืชเหล่านั้นโตในสิ่งที่เราทำ Jesus, help us to know our role. พระเยซูช่วยให้พวกเราที่จะรู้จักหน้าที่ของเราด้วย
She says, help us to celebrate other people's roles. พระเจ้าโปรดช่วยให้เราที่จะรู้จักที่เราจะเฉลิมฉลองและยินดีกับตำแหน่งของคนอื่นๆ And would you help us see this nation come to know you? พระเจ้าช่วยทำให้เราได้เห็นผู้คนในประเทศนี้รู้จักพระองค์ด้วย God, would you use pastors? พระองค์ได้ใช้ศิษย์ Would you use teachers? พระองค์ให้คนที่เป็น Would you use ordinary people? พระองค์ก็จะใช้คนที่ธรรมดาไม่มีอะไรเลยด้วย We know you're calling us somewhere. แล้วเราก็รู้ว่าพระองค์ได้ทรงเรียกเราทำสิ่งที่ทำสิ่ง If it wasn't true, then we wouldn't be alive right now. ถ้านี่ไม่จริงเราคงจะไม่เห็น So help us to see what field you've placed us in today. พระเจ้าช่วยทำให้เราเห็นด้วยว่าพื้นที่ที่ไหนที่พระองค์ทรงให้เราที่จะไป The other people that you've put in that same field with us. แล้วก็ให้เราเห็นคนอื่นๆที่พระองค์ทรงได้ใส่ในพื้นที่เดียวกับเราด้วย And we want to see your kingdom come. เพราะเราอยากจะเห็นแผ่นดินของพระองค์ที่จะมา We want to see your will be done เพราะเราอยากจะเห็นการงานของพระองค์นั้นสำเร็จ on earth as it is in heaven. ที่นี่เช่นเดียวกับในสวรรค์ So come, Holy Spirit, we pray. พี่ขอให้พี่ยามสุขมาที่นี่แล้วเราให้ทาน Fill us with power. ด้วยสุด Fill us with boldness and courage. ใส่เราด้วยความกล้าหาญแล้วก็ความเชื่อถือ That we would see our families changed, เราจะได้เห็นครอบครัวของเราเปลี่ยน schools changed, เราได้เห็นโรงเรียนของเราเปลี่ยน our communities changed, เราจะได้เห็นชุมชนของเราเปลี่ยน and this nation changed. และประเทศนี้ได้เปลี่ยน Because people met you. เพราะว่าผู้คนได้พบกับ We love you. เราและพระองค์ Amen. เอง เดี๋ยวเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันสักครู่นึงไหมคะเราสนองพระคำของพระเจ้าด้วยกันเราร้องเพลงด้วยกันนะคะพระเยซูเป็นที่รักของเราพระเยซูเป็นที่รักที่เราอยากให้เรายืนขึ้นนมัสการด้วยกันดีไหมคะพระเยซูข้าจะไม่ละพระองค์นำข้า
เราอยู่คริสตจักรที่เราอยู่ชุมชนที่เราอยู่ด้วยกันเราจะทำอะไรได้บ้างเราจะเป็นคนที่ออกไปหวานหรือเราจะเป็นคนที่รดน้ำหรือเราอาจจะเป็นคนนั้นที่ได้เห็นการเก็บเกี่ยวเกิดขึ้นในชนรุ่นของเราให้เรายกเสียงขึ้นในที่ฐานเผื่อนะคะฮาเลลูยาพระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ทรงใช้เราพระเจ้าที่ทรงเลือกเราและทรงวางเราไว้ในพื้นที่ที่เหมาะสมพระองค์เห็นว่าที่นั่นเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับหลายๆคนที่มีส่วนในการเสริมสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาจนมีวันนี้ที่อยู่ในการปกป้องของพระองค์เราจะขอบคุณสำหรับคริสตจักรของเราที่ได้ดูแลเราเสริมสร้างเราจนเราสามารถที่จะเป็นผู้นำของชุมชนได้ในวันนี้โอ้ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อที่นั่นการเปิดคริสตจักรในพสททุกแห่งพระเจ้าค่ะและเปิดศิษยาภิบาลของเราพระเจ้าขอเสริมกำลังท่านขอหนุนจิตใจของท่านพระเจ้าค่ะเราอยากจะเห็นการอวยพรของพระองค์เทลงมาหรือทุ่งนาที่พระองค์ทรงให้เราทุ่งนาที่อยู่ตรงหน้าเราพระเจ้าค่ะเราจะก้าวออกไปเพื่อที่จะรับใช้พระองค์เพราะเรารู้ว่านี่คือเวลาของเรานี่คือเวลาที่พระเจ้าเรียกเราเพื่อที่จะเป็นคนงานของพระองค์เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าในค่ำคืนนี้ขอบคุณพระองค์ที่รักเราและขอบคุณพระองค์ที่ให้โอกาสเราที่จะได้รับใช้พระองค์เราขอบคุณร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้าได้แค่นี้